เจ๊แปะอร่อยสุดๆเจ๊แปะอร่อยสุดสนับสนุนโดย Agoda Canon Samurai Wi-Fi และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เราจะจองโรงแรมผ่านแอปพลิเคชัน Agoda จองง่ายสบายมากที่สุดเลยโอ้จะบอกว่าAgoda นะคะเราอยากอยู่โรงแรมอะไรวันไหนก็มีห้องว่างให้ตลอดเลยโอ้พี่ไอซ์ก็เหมือนกับครั้งนี้ค่ะที่เราอยากได้โรงแรมที่สูงแล้วก็เห็นวิวสวยๆเราก็ได้เหมือนทุกครั้งเลยค่ะพี่ไอซ์ใช่เลย Agoda นี่น่ารักโดนใจจริงๆเลิศเลยรายการเจแปนอร่อยสุดๆจะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกอาหารที่น่าสนใจทั่วประเทศญี่ปุ่นโดยมี2กูรูและ4รีพอร์เตอร์มาแนะนำความอร่อยสัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาดในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการเจแปนอร่อยสุดๆรายการเจแปนอร่อยสุดๆวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปตะลุยกินที่ฮอกไกโดซึ่งเป็นภูมิภาคทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นในช่วงแรกพบกับร้านอูนิที่ดังที่สุดกันก่อนเลยที่แรกที่สาวๆรีพอร์เตอร์จะมาตะลุยกินกันก็คือซัปโปโรนั่นเองเมื่อหน้าหนาวมาเยือนเราก็ต้องนึกถึงซัปโปโรเมืองที่เต็มไปด้วยหิมะที่แสนสวยงามในครั้งนี้สองสาวรีพอร์เตอร์น้องไอและน้องอ้อมเลือกพักที่โรงแรม Best Western Hotel Fino ซัปโปโรซึ่งใกล้กับสถานีซัปโปโรเลยเมื่อกี้นั่งรถไฟมานะคะแล้วก็มาลงที่สถานีซัปโปโรสเตชันเราก็เลือกออกที่ประตูนอร์ธเกตแล้วเราก็เลือกโรงแรมนี้นี่ค่ะโรงแรม Best Western Fino Hotel Sapporo ดูควันโหพี่ไอซ์เมื่อกี้อ้อมเช็คอุณหภูมิมาติดลบ3 องศาเซลเซียสนะพี่ไอซ์ชิลๆแค่ลบ3 องศาเลยเมื่อกี้พูดแบบควันออกดูท่านผู้ชมดูจะอยู่ได้ไหมวันแรกลบ3เลยไม่ได้พี่ไอซ์เข้าไปเลยเราน่าจะอุ่นตามมาเลยจะบอกว่าโรงแรมสวยมากอะไรนะโรงแรมสวยมากพี่ไอซ์ข้างในอ่ะแบบรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเลยอ่ะแล้วได้กลิ่นอะไรไหมเหมือนมันรีแลกซ์อ่ะใช่เหมือนอยู่ในสปาโรงแรมก็สวยมากเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันเลยค่ะหยิบพาสปอร์ตขึ้นมานะคะเตรียมตัวเช็คอินนี่ยังไม่ต้องขึ้นไปถึงห้องไปใช้ Wi-Fi แล้วค่ะพี่ไอซ์เพราะเขาให้บริการฟรีใช่ไหมคะดีมากค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงห้องแล้วค่ะพี่ไอซ์เดี๋ยวที่การตัวโอ้โหเฮ้ยอันนี้เสียบไฟก่อนอันนี้โอ้โหห้องที่สองสาวเลือกพักคือห้อง Superior Twin Room โอ้โหห้องน้ำเห็น
ห้องแค่นี้ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ สบายมากเลยมีอ่างล้างหน้าไปดูห้องน้ำเหมือนเข้าห้องน้ำบนอวกาศท่านผู้ชมนี่คลิปอ่างล้างหน้าเล็กๆแบบซีรีส์เกาหลีแต่ไม่ใช่ซีรีส์ญี่ปุ่นซีรีส์ญี่ปุ่นดูดิพี่ไอซ์มีหิมะแบบจับได้เลยอะลอยขึ้นมาสวยอะจากในห้องพักสามารถมองเห็นสถานีซัปโปโรซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆเมื่อเข้าห้องพักแล้วน้องไอซ์ทนหิวไม่ไหวเลยขอมาตามหาร้านอุนิที่พี่ปูเคยแนะนำเอาไว้ เมื่อกี้นะคะเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บข้างบนห้องแล้วโหยตอนนี้นะคะทุกคนหลับหมดเลยจะบอกว่ามีไอซ์คนเดียวที่หิวแล้วค่ะแล้วก็ได้เวลาทานแล้วนะคะสำหรับไอซ์และได้ยินมาว่าที่นี่ไข่หอยเม่นหรือว่าอุนิขึ้นชื่อมากขึ้นชื่ออันดับหนึ่งเลยค่ะเราจะพาไปชิมกันค่ะเดินออกจากโรงแรมมานะคะเดินไปทางซ้ายมือหรือว่าสถานีซัปโปโรสเตชันนั่นเองถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยเดินดีๆนะคะหิมะลื่นมากร้านนี้ชื่อร้านฮาโกดาเตะอุนิมุราคามิตั้งอยู่ที่ชั้น B1 ที่ตึกนิฮอนเซเมสามารถเดินมาได้จากสถานีซัปโปโรถึงแล้วนะคะร้านนี้ร้านที่กูรูแนะนำมาเมื่อกี้ไอเดินมาจากสถานีซัปโปโรนะคะตึกนี้ที่ไอยืนอยู่ชื่อตึกว่านิฮอนเซเมซัปโปโรบิลดิ้งค่ะแล้วก็ร้านนี้อยู่ชั้นล่างสุดเลยนะคะชั้นกลางชื่อร้านว่าฮาโกดาเตะอุนิมุรากามิค่ะชื่อร้านยาวนิดนึงแต่ว่าร้านนี้ที่เด็ดเขาบอกว่าอยู่ที่หอยเม่นแล้วมันสดมากไม่รู้สดยังไงแต่ตอนนี้อยู่แล้วค่ะตื่นหลับเสร็จไอ้หลังตามมาร้านนี้ใช้อูนิที่ส่งตรงจากเมืองฮาโกดาเตะที่ขึ้นชื่อทางด้านของทะเลสดอูนิที่นี่รับประกันได้ว่ารสชาติเยี่ยมสดอร่อยไม่เหมือนที่ไหนที่สั่งไปนะคะเป็นชุดเลคคอมเมนที่ทางร้านเขาแนะนำมานี่เลยตรงหน้าไอซ์มาแล้วค่ะจานที่รอคอยจานสุดท้ายอูนิโดสมกับที่รอคอยมันเป็นอะไรมันเป็นของหวานที่มาจากทะเลเหรอเพราะมันครีมมากเลยค่ะเจ๊แปะอร่อยสุดๆเข้ามาในร้านนี้แล้วนะคะแล้วก็ได้แผ่นเมนูนี้มาแล้วก็มี recommend set นะคะตัวนี้เลยถ้าจะให้สั่งตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าทุกอย่างจะเป็นไข่หอยเม่นหมดเลยเซตที่น้องไอซ์เลือกวันนี้ก็คือ recommend set ราคา 6,000 เยนในเซตจะมีทั้งหมด6จานด้วยกันเมื่อกี้ที่สั่งไปนะคะเป็นชุด recommend ที่ทางร้านเขาแนะนำมานี่เลยตรงหน้าไอซ์แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังว่าที่เห็นเป็นคู่ไข่เม่นคู่อย่างนี้นะคะกับจานนี้อันนี้คือเป็นระหว่างเซต A กับเซต B ถ้าสั่งเซต A นะคะก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็อันนี้ด้วยเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งส่วนอันนี้มีทุกเซตค่ะไม่ว่าจะเป็น A หรือ B นะคะทานได้หมดเลยค่ะจานแรกจะเป็นซาซิมิจะประกอบไปด้วยอุนิและปลาคัมปาจิ
เราจะเริ่มที่จานนี้ก่อนนะคะซาชิมิเริ่มที่ปลานี้เลยคัมปาจิเขาบอกว่าร้านนี้บอกเลยค่ะว่าปกติต้องจิ้มซอสอะไรเงี้ยไม่ต้องเพราะที่นี่อร่อยมากให้ลองทานสดๆดูต้องสดต้องเย็นต่อไปจะเป็นอูนิย่างหรือกาแตงเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ดีกว่าระหว่างเซต A กับเซต B ปกติต้องเลือกไอซ์ไม่ต้องเลือกค่ะเพราะว่าไอซ์เป็นคนพิเศษค่ะสามารถทานได้ทุกจานนะคะโอ้โหหวานและฟินมากจริงๆอีกจานหนึ่งคือปกติแล้วอันนี้เป็นกริลอันนี้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่ากาเต็งก็คือจะเป็นเหมือนหอยเม่นแล้วก็จะเป็นกริลกลางแต่ว่าข้างในเนี่ยเขาจะผสมแบบเหมือนครีมเหมือนชีสอะไรแล้วก็เข้าไปอบอีกทีนะคะอร่อยมากอันนี้อร่อยจริงๆเพราะว่าหอยเม่นมันก็ครีมมันสดอยู่แล้วเข้าไปอบกับอะไรอย่างเงี้ยอ้าวโหไข่หวานอูนิหรือคอกเกะอูนิก็เลือกได้อย่างเดียวเหมือนกันแต่ดูท่าน้องไอซ์จะชอบทั้งคู่หลังสองอันนี้นะคะก็ต้องตัดสินใจแต่ว่าตัวนี้อยากทานมากเลยเพราะปกติจะเป็นไข่หวานธรรมดานี่ไข่หวานพิเศษเพราะว่าข้างในเป็นหอยเม่นข้างในนะคะแล้วก็เหมือนน่าจะพันสาหร่ายให้ดูมันน่าจะทั้งหวานทั้งมันอันนี้นะคะอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องเลือกแต่เราไม่ต้องเลือกอันนี้เห็นเป็นก้อนกลมๆนี้เป็นเหมือนมันฝรั่งอยู่ข้างนอกแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นหอยเม่นข้างนอกทอดกรอบเหมือนกินอะไรทอดแต่ว่าข้างในเป็นหอยเม่นส่วนที่มันเป็นน้ำเนี่ยยืดๆเนี่ยมันทำให้ออกหวานๆมันๆนิดนึงนะเข้ากันดีเลยเทมปุระของที่นี่ก็มีเทมปุระปูซูไวและเทมปุระอูนิจุดเด่นของเทมปุระที่นี่ก็คือจะเป็นแบบจิ้มกับเกลือและเกลือของที่นี่ก็พิเศษอีกเพราะว่าเป็นเกลือที่ผสมอูนิด้วยมาชิมกันอันนี้ไม่ใช่กุ้งนะจ๊ะเป็นหอยเม่นค่ะอยู่ข้างในเห็นหรือเปล่ามันด้วยสาหร่ายทอดกรอบหมูพิเศษมากสลัดของที่นี่ก็อร่อยตัวเดซซิ่งก็ผสมวาซาบิอีกด้วยสุดยอดจริงๆขนาดในสลัดก็ยังมีอูนิเลยมาจานนี้ดีกว่าจานนี้เป็นสลัดไม่ใช่สลัดธรรมดาสลัดหอยเม่นอีกแล้วนะคะหอยเม่นสดๆเป็นคิวหอยเม่นด้านบนมันต้องมีการแบบว่าล้างปากนะเพราะเรากินหอยเม่นมาทั้งหมดน่าจะประมาณ5จานไม่ใช่คูณ2อะไรดีน้ำสลัดที่เขาราดเนี่ยเหมือนจะมีเหมือนกลิ่นแบบเหมือนน่าจะเป็นวาซาบินิดนึงมันทำให้เหมือนว่าไม่เลี่ยนมากอร่อยเลยนะคะปิดท้ายด้วยโอชาสเกะที่ทำให้อิ่มอุ่นท้องแต่ยังไม่หมดเท่านั้นพี่ปูยังแนะนำอีกจานเด็ดก็คืออุนิดองบุริราคาเพียง 4,000 เยนเท่านั้นใครอยากอิ่มอร่อยแบบอุนิเต็มๆแล้วก็จานนี้ไม่ควรพลาดเลยอีกจานหนึ่งที่จะ complete course ของเรานะคะจานสุดท้ายอันนี้ชื่อว่าโอชาสุเกะวิธีการกินข้าวชาหน้าหอยเม่นนะคะก็บอกว่าให้ใส่แบบว่าเหมือนนะคะก็ท็อปปิ้งลงไปก่อนใส่ลงไปเลยแล้วเราก็จะมีการราดชาส่วนวาซาบิใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะแล้วมีการลินชาค่ะนี่
แล้วก็คนเลยแล้วก็โอชาสึเกะนะคะที่ไอ้ผสมขึ้นมาเองโหชาอร่อยมากมาแล้วค่ะจานที่รอคอยจานสุดท้ายอูนิโดซอสเนี่ยก็จะราดลงไปข้างบนหน้าหอยเม่นก็ได้หรือว่าใครชอบทานแบบว่าเผ็ดๆนิดนึงเอาวาซาบิลงไปละลายก่อนแล้วค่อยราดก็ได้เสร็จแล้วนะคะอูนิโดราคานะคะถ้วยนี้นะคะอยู่ที่ราคาแบบ 4,000 เยนเท่านั้นเองแล้วก็ได้คุณภาพหอยเม่นพรีเมียมมากสมกับที่เราคอยหอยเม่นนี่มัน สุโกยเน่รู้จักไหมคะสุโกยเน่มันสุโกยขนาดนี้จ้าเนี่ยเจ๊บ้าอะไรสุดๆนะคะแนะนำนะคะให้มาทานที่ร้านนี้ค่ะฮาโกะดาเตะอูนิมุรากามิค่ะสุโกยเน่เมื่อกี้นะคะหลงทางนิดหน่อยแล้วก็ไปเจอคนไทย2 คนหรือคนญี่ปุ่นร้านนี้เอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับเขาจะเป็นหม้อโดยเฉพาะเลยแล้วก็วางเนื้อนะครับโดยรอบนะครับให้มันดูอลังการเจ๊แปะอร่อยสุดๆหลังจากอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องไอซ์บังเอิญเจอ2 นักเรียนไทยที่อยู่ที่ซัปโปโรน้องภูและน้องใบปอเลยขอสัมภาษณ์กันหน่อยเมื่อกี้นะคะหลงทางนิดหน่อยแล้วก็ไปเจอคนไทย2 คนหรือคนญี่ปุ่นคนนี้ชื่อคนไทยคนไทยครับคนไทยครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยค่ะครับสวัสดีครับผมชื่อภูนะครับสวัสดีค่ะใบปอนะคะภูกับใบปอนะคะก็เป็น2 คนที่เป็นคนไทยแล้วก็มาเรียนอยู่ที่นี่ที่ซัปโปโรครับซัปโปโรที่มหาลัยที่นี่เลยใช่ครับโอ้สุดยอดค่ะก็เราจะไม่สัมภาษณ์แล้วเราจะจองตัว2 คนนี้ค่ะพาพี่ไอไปทานด้วยค่ะคือถ้ามาสายกินเนี่ยต้องบอกกันเลยครับจะพาไปกินนะไปดูเลยไหนๆก็รู้จักกันแล้วก็เลยชวนกันมากินในรายการของเราเลยกูรูพี่อ้อมเลยฝากแนะนำร้านนี้เลยไวเทฝากให้น้องภูช่วยนำน้องๆรีพอร์เตอร์ของเรามาชิมกันหน่อยวันนี้ก็จะพาไปทานเซตชาบูเนื้อนะครับเป็นเนื้อที่ของเนื้อฮอกไกโดครับเป็นเนื้อที่อร่อยมากชอบเนื้อมากอยากโดนมากได้นะร้านไวเทตั้งอยู่ที่ตึกชิมิสุชั้น6ซึ่งอยู่ในย่านทานุกิโคจิบริเวณบล็อก4และบล็อก5ร้านนี้เป็นร้านชาบูสุกิยากิแบบบุฟเฟ่มีให้เลือกหลากหลายราคาแต่วันนี้พี่อ้อมเลือกให้แบบเป็นเซต Wagyu Extra-High Quality A5 ราคา 6,380 เยนทานได้ไม่อั้น90 นาทีการจัดเรียงเนื้อของที่นี่นั้นสวยงามไม่เหมือนใครยิ่งการวางเรียงเป็นวงกลมบนหม้อนั้นเวลาเห็นลายเนื้อแล้วแทบจะอดใจไม่ได้นะครับน่าทานหรือเปล่าครับเนี่ยน่าทานมากทำไมถึงต้องจัดเป็นวงกลมอะคะต้องบอกเลยนะครับว่าร้านนี้เขาพิเศษมากตรงที่ว่าคือปกติแล้วนะครับร้านชาบูอื่นเนี่ยเขาจะมีหม้อไฟมาใช่ไหมพี่แล้วก็เสิร์ฟเนื้อเสิร์ฟหมูมาต่างหากแต่ว่าร้านนี้เอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับเขาจะเป็นหม้อโดยเฉพาะเลยแล้วก็วางเนื้อนะครับโดยรอบนะครับให้มันดูอลังการอลังการจริงๆเหมือนโดนัทเลยอะเนาะคือแบบใหญ่แล้วแบบคือจิ้มง่ายด้วยเนาะใช่ทำดีอะแล้วอันนี้คือราคาต่อคนเท่าไหร่คะต้องบอกว่าเป็นทานแบบบุฟเฟ่ครับทานไม่อั้นแล้วเป็นเนื้อที่คือมีหลายราคานะครับแต่วันนี้เราจัดมาแบบคุณภาพที่ดีที่สุดในร้านเลยใช่เซตนี้ราคาท่านนะ 6,380 เยนเท่านั้นเอง6,380 เยนเนื้อสีสวยขนาดนี้พรีเมียมขนาดนี้ 6,380 เยนเอกลักษณ์อย่างนอกจากเป็นการจัดอย่างสวยงามอย่างนี้นะครับต้องบอกว่าน้ำจิ้มของเขาเรียกว่าน้ำจิ้มโชยุดาชินะครับจะไม่ใช่แบบโชยุเข้มๆอย่างเดียวจะเป็นผสมดาชิซุปของปลามันจะมีความอูมามิอ่ะครับความกลมกล่อมน้ำจิ้มของที่นี่นั้นก็ไม่เหมือนที่อื่นเพราะใช้แบบโชยุดาชิให้รสชาติที่อ่อนกว่าแต่กลมกล่อมมากๆชิมต้องชิมครับต้องชิมอันนี้คือที่ใส่ใช่ครับนี่ครับแจนะครับแล้วก็ใช่นี่ใช้อันนี้ก่อนก็ได้ครับไม่ได้ใช่ไหมคะ
กลิ่นไหมครับ ไหนไม่ได้กลิ่นเขาเปิดเลยเนี่ย ใช่ครับ ใช่ไหมคะ เป็นเหมือนจิ้มจุ่มนะครับ อ๋อจิ้มจุ่มบ้านเราเดี๋ยวมาดูสิ ก็แกว่งสักพักหนึ่งให้พอเนื้อสุกนะครับ มาละสุกละ เนี่ยครับเบียร์สุกแล้วไม่ถึง2 วิครับ สุดยอด ครับต้องชนไหมต้องชนไหมต้องขับไป ต้องเข้าบ้าน ขับไปหน่อยไหมครับ มันเนื้อนะโอ้ยมือสั่นแล้วร้อน พี่ทานก่อนอยากรู้เรีแอคชั่นเป็นไงครับ เนื้อละลายในปากเป็นเวอร์ เป็นไงนุ่มไหมครับ เป็นไงพี่ เป็นไหมครับ ละลายลงไปอยู่ในคอในท้องอะไรนี่แล้วนะละลายลงไปในท้องเลย อร่อยจริงอ่ะอร่อยเป็นไงบ้างครับกินไหม ฟินมาก คือเวลากินนะครับมันจะไม่กินแบบกระมิดกระเมียนเบาๆนี่ต้องแบบมาเป็นชุดเลยครับนี่ดูเน้นๆลากเข้าไปครับเอาชุ่มๆดูครับ มีเซ็กโอ้โหเจ้าถิ่นเขานี่เจ้าถิ่นเขานี่น่ารักนะ อร่อยมากอ่ะเฮ้ยต้องลองนะ เอาไปไหนเร็วเอาตัวนี้ก่อนออกเสียงด้วยว่า สื่อเลยอร่อยจริงครับเป็นไงครับรสชาติเขาผ่านไหมครับร้านนี้โอ้ รีพอร์เตอร์ของเรากินกันจนเพลิน จนน้องภูจะต้องสั่งเนื้อมาเพิ่ม แนะนำนะว่ามาทานเพราะว่ามันไม่ใช่สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อวัวมันมีเนื้ออื่นด้วย นอกนั้นนะครับจะมีเซตที่เป็นเนื้อหมูนะครับแล้วก็เนื้อแกะครับเนื้อแกะนี่คนบอกให้โดนจะชอบทานมากคือถ้าไปที่อื่นเขาจะไม่ค่อยทานกันนะครับ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อ ร้านนี้ก็มีบุฟเฟ่ต์เนื้อหมูบริการ ราคาก็เพียง 1,950 ถึง 2,880 เยนเท่านั้น ส่วนบุฟเฟ่ต์เนื้อนั้นก็มีหลากหลายราคา ถ้าเป็นเนื้อออสเตรเลียแล้วก็เริ่มต้นที่ 2,160 เยน ส่วนเนื้อวากิวจะเริ่มต้นที่ 3,400 เยน อีกร้านนี้ชื่อร้านว่า ชื่อร้านว่า YYT ซัปโปโรนะครับ YYT นะครับจะอยู่ที่ชั้น6นะครับใช่ครับใช่ชื่อลิปาปุ๊บก็เจอเลยเข้ามาถึงหน้าร้านเลยครับใช่ อยู่หน้าร้านเลย ใช่แล้วก็นี่ครับจะเซตนี้เขาจะมีเมนูให้เตรียมให้พร้อมนะครับไม่ต้องห่วงเพราะคนไทยเข้ามาที่นี่บ่อย ใช่เรียกว่าต้องมาใช่บอกราคาอีกครั้งได้ไหม อีกครั้งหนึ่งคือเนื้อเนี่ยจะมีหลายคุณภาพมากแต่ว่าเราจะทำเซตนี้เนาะที่เรามาทานกันท่านละ 6,380 เยนเท่านั้นเองครับคุ้มมาก โอ้มากับเจแปนเลยสุดๆร้านนี้คอนเฟิร์มว่าที่เด็ดอีกแล้วเพราะว่าพบกับความอร่อยที่ไม่ควรพลาด ในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการ เจแปนอร่อยสุดๆยอด ขอการปิดท้ายนิดนึงนะครับ เรียกว่าคำบอล ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะมีกระตัวอยู่นู่นน่ะกระตัวอยู่นู่นน่ะ ถูกครับถูก ใจไปแล้วค่ะเจแปนอร่อยสุด สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด ๆในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการเจแปนอร่อยสุดๆเป็นน้ำแร่ภูเขาไฟว้าวเอาละพายนะพร้อมแล้วค่ะดูสิน่ากินไหมเจ๊แปะอร่อย